จากโลกร้อนที่กลายมาเป็นโลกเดือดธรรมชาติเริ่มเอาคืนมนุษย์ด้วยภัยพิบัติในรูปแบบใหม่หรือภัยพิบัติแบบเดิมแต่เพิ่มความรุนแรงขึ้นเอลนินโญลานินญาน้ำแข็งขั้วโลกละลายอุณหภูมิโลกที่เพิ่มสูงขึ้นสภาพอากาศสุดขั้วล้วนเป็นคำที่เราได้ยินกันหนาหูมากขึ้นในระยะหลังอับดุลไททูบจะพาไปทำความรู้จักกับปรากฏการณ์หรือคำศัพท์เกี่ยวกับภัยพิบัติที่เราจะได้ยินกันบ่อยครั้งขึ้นเพราะไม่ว่าเราจะอยู่ส่วนไหนของโลกก็จะได้รับผลกระทบกันอย่างแน่นอนมากน้อยต่างกันไปและถ้าหากเราไม่รีบจากโลกนี้ไปเสียก่อนเชื่อว่าภัยพิบัติต่างๆจะไม่หายไปจากชีวิตเราง่ายๆในทางตรงกันข้ามกลับจะมีแนวโน้มรุนแรงขึ้นทำให้มนุษย์เราใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากมากขึ้นโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institutes of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเรนบอมเป็นคำที่เราคุ้นเคยกันมากขึ้นในระยะหลังมานี้โดยเฉพาะเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่หาดใหญ่และภาคใต้ในปี 2025 คือปรากฏการณ์ที่มีฝนตกหนักช่วงเวลาสั้นๆในปริมาณมากกว่า100มิลลิเมตรต่อชั่วโมงเฉพาะพื้นที่เล็กๆที่อาจครอบคลุมได้ถึง30ตารางกิโลเมตรและทำให้น้ำท่วมฉับพลันหากเป็นพื้นที่ลุ่มหรือใกล้กับภูเขาที่ไม่มีต้นไม้ก็จะเกิดน้ำป่าไหลหลากตามมาสมทบได้เหมือนกับที่เกิดขึ้นในอินเดียและปากีสถานอย่างไรก็ตามคำว่าเรนบอมนี้เป็นชื่อเรียกตามความเข้าใจของคนทั่วไปแต่ในทางวิชาการด้านอุตุนิยมวิทยาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเมฆระเบิดหรือ cloudburst เป็นสภาพอากาศที่ซับซ้อนและรุนแรงอันเกิดจากภาวะโลกเดือดเมื่ออากาศที่ร้อนและชื้นลอยตัวสูงขึ้นไปปะทะเข้ากับความกดอากาศต่ำด้านบนทำให้อากาศที่ลอยตัวเย็นลงและควบแน่นก่อกำเนิดเป็นเมฆขนาดใหญ่แต่ไม่ตกลงมาเป็นฝนกลับจับกลุ่มกันหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดก็เกิดระเบิดออกมาเป็นฝนตกหนักฉับพลันและรุนแรงซึ่งการพยากรณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำยังทำได้ยากเพราะถือเป็นเรื่องใหม่ในทางวิชาการที่ต้องใช้กลไกในการคำนวณที่ซับซ้อนยากที่จะพยากรณ์หรือเตือนการได้ล่วงหน้าเกาะความร้อนในเมืองหรือ Urban Heat Island เป็นที่มาของฝนที่มักจะตกในช่วงเย็นเวลาเลิกงานจนคนกรุงเทพพากันเรียกขานว่าฝนราชการปรากฏการณ์ที่เกิดได้เฉพาะในสังคมเมืองที่มีอุณหภูมิและมลพิษสูงกว่าบริเวณพื้นที่รอบนอกมีอาคารสิ่งก่อสร้างการใช้เครื่องปรับอากาศและรถยนต์จำนวนมากไม่มีต้นไม้ไว้คอยดูดซับหรือดักจับฝุ่นในอากาศในขณะที่สภาพอากาศก็ค่อนข้างร้อนจากแสงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมาและไม่มีลมพัดพาความร้อนออกไปคอนกรีตและยางมะตอยจากพื้นถนนจึงสะสมพลังงานความร้อนอย่างต่อเนื่องจนคล้ายกับเป็นโดมความร้อนที่ครอบเมืองเอาไว้อุณหภูมิภายในโดมในเวลากลางวันจะสูงกว่าพื้นที่รอบนอกมากและเมื่อถึงตอนเย็นในช่วงตั้งแต่ประมาณบ่าย3 โมงเป็นต้นไปพระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำลงไอความร้อนในโดมก็จะยกตัวสูงขึ้นปล่อยออกไปกระทบกับอากาศเย็นภายนอกโดมโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนทำให้ไอน้ำกลั่นตัวตกลงมาเป็นฝนราชการในช่วงเย็นเวลาเลิกงานของข้าราชการและของคนทั่วไปพอดีทำให้เกิดปัญหาจราจรติดขัดและน้ำรอการระบายตามมาปรากฏการณ์เกาะความร้อนในเมืองนี้จะพบเฉพาะในเมืองที่มีคนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นทางออกที่พยายามรณรงค์กันก็คือการปลูกต้นไม้ให้มากขึ้นใช้รถยนต์ให้น้อยลงเพื่อช่วยดูดซับความร้อนในเวลากลางวันภาวะมหาสมุทรมีสภาพเป็นกรดหรือ Ocean Acidification เมื่อค่า pH ที่บ่งบอกความเป็นกรดหรือด่างของน้ำทะเลลดลงอย่างต่อเนื่องจากการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากชั้นบรรยากาศที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของมนุษย์ทั้งจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงการตัดไม้ทำลายป่าน้ำทะเลจึงเกิดปฏิกิริยาทางเคมีกลายเป็นกรดคาร์บอนิกกัดกร่อนแคลเซียมคาร์บอเนตแร่ธาตุที่เป็นส่วนสำคัญต่อโครงสร้างหรือเปลือกของสัตว์ทะเลหลายชนิดทำให้กุ้งหอยปูเม่นทะเลอ่อนแอลงปะการังฟอกขาวและแม้ค่า pH จะลดลงเพียงแค่ระดับ 0.1 นับจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมในศตวรรษที่ 18 เป็นต้นมา
นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเพราะหมายถึงมีความเป็นกรดเพิ่มขึ้นถึง 30% ในช่วงเวลากว่า 200 ปีทำลายสมดุลของระบบนิเวศทางทะเลทำให้สิ่งมีชีวิตเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์และสัตว์ทะเลที่เป็นอาหารของมนุษย์ร่อยหรอลงในวันที่แดดจัดไม่มีฝนตกหรือพายุพื้นที่ชายฝั่งทะเลและชุมชนที่อยู่ในที่ลุ่มต่ำติดทะเลก็ยังสามารถเกิดคลื่นสูงพัดเข้าชายฝั่งหรือเกิดปัญหาน้ำท่วมได้โดยภาวะน้ำท่วมในวันที่แดดออก Sunny Day Flooding นั้นเป็นเพราะอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลายน้ำทะเลอุ่นขึ้นจนทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและเกี่ยวข้องกับการโคจรของดวงจันทร์และระดับน้ำที่ขึ้นลงในแต่ละวันบันทึกสถิติของสำนักบริหารมหาสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี 2019 พบว่าเกิดภาวะน้ำท่วมจากน้ำทะเลหนุนสูงคือการที่กระแสน้ำสูงตั้งแต่ 50-60 เซนติเมตรเหนือระดับน้ำทะเลในพื้นที่ชายฝั่งทะเล 89 แห่งทั่วสหรัฐมากกว่า 600 ครั้งและในเวลาต่อมาสถิติการเกิดน้ำท่วมในลักษณะนี้ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นทั้งในแง่ของระดับน้ำและจำนวนวันโดยในปี 2024-2025 ค่าเฉลี่ยของน้ำท่วมในลักษณะนี้ของสหรัฐอยู่ที่ 4-9 วันต่อปีและคาดว่าปี 2050 ช่วงเวลาที่น้ำท่วมจะเพิ่มเป็น 45-85 วันต่อปีนาซายังระบุว่าดวงจันทร์จะมีวัฏจักรการเปลี่ยนแปลงวงโคจรเป็นประจำทุก 18.6 ปีซึ่งจะส่งผลกระทบต่อแรงโน้มถ่วงของโลกและกระแสน้ำในมหาสมุทรทำให้คาดว่าตั้งแต่ปี 2030 ตามแนวชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกเม็กซิโกฮาวายและหมู่เกาะต่างๆมีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน Sunny Day Flooding ไม่ได้เกิดเฉพาะมหาสมุทรแปซิฟิกหรือชายฝั่งสหรัฐเท่านั้นแต่มีโอกาสเกิดขึ้นกับภูมิภาคอื่นๆด้วยเช่นกันเพียงแค่ว่าสหรัฐมีการเก็บข้อมูลและสถิติอย่างเป็นรูปธรรมในสภาพอากาศปกติไม่ว่าจะเป็นจุดใดของโลกในฤดูร้อนอากาศก็จะร้อนขึ้นอุณหภูมิจะสูงขึ้นแต่สำหรับคลื่นความร้อนหรือ Heat Wave ตามความหมายของอุตุนิยมวิทยาโลกคือภาวะที่อุณหภูมิสูงสุดประจำวันเกินค่าโดยเฉลี่ยไปประมาณ 5 องศาเซลเซียสอย่างน้อย 5 วันติดต่อกันซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกฤดูแม้ในพื้นที่ที่อุณหภูมิต่ำเป็นความแปรปรวนของธรรมชาติที่เกิดมาจากคลื่นความร้อนสะสมเป็นเวลานานในพื้นที่แห้งแล้งไม่มีเมฆลมสงบมวลอากาศร้อนไม่เคลื่อนที่อุณหภูมิจึงเพิ่มสูงขึ้นมักเกิดขึ้นในพื้นที่ร้อนแล้งอยู่ก่อนแล้วเช่นแอฟริกาออสเตรเลียและอินเดียส่วนคลื่นความร้อนแบบพัดพาเกิดจากลมที่หอบเอามวลความร้อนจากทะเลทรายหรือเส้นศูนย์สูตรเข้ามาในพื้นที่ที่มีอากาศเย็นหรือในเขตหนาวทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาอันสั้นหรือการที่มวลอากาศเย็นจากขั้วโลกเข้ามาปกคลุมชั้นบรรยากาศกดทับอากาศร้อนจากพื้นดินซึ่งแบบหลังนี้มักพบได้ในแถบยุโรปที่ราว 3-4 ปีมานี้ทางตอนใต้ของยุโรปต้องเผชิญกับคลื่นความร้อน 30-40 องศาเซลเซียสเป็นประจำและมีการสร้างสถิติสูงสุดใหม่กันรายปีในปี 2025 อุณหภูมิพุ่งขึ้นไปถึง 48 องศาเซลเซียสซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอันตรายที่เกิดขึ้นก็คือการเกิดฮีทสโตรกในผู้ที่ต้องออกไปอยู่กลางแจ้งเป็นลมแดดหรือเพลียจากแดดอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เมื่อเกิดคลื่นความร้อนบนบกแล้วในทะเลก็เกิดคลื่นความร้อนเช่นเดียวกันหย่อมความกดอากาศสูงที่คงที่อยู่ยาวนานทำให้เกิดการเก็บกักความร้อนไว้ในน้ำไม่สามารถระบายขึ้นไปสู่อากาศได้อุณหภูมิผิวน้ำสูงขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยอย่างรวดเร็วสร้างความเสียหายได้มหาศาลเพราะอาจกินเวลานานหลายเดือนหรือหลายปีส่งผลต่อระบบห่วงโซ่อาหารในทะเลตั้งแต่ปี 2013 เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเดอะบล็อบในมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือกินพื้นที่แนวชายฝั่งตะวันตกของอเมริกาเหนือลงมาถึงเม็กซิโกเป็นระยะทาง 1,600 ถึง 3,200 กิโลเมตรและลึกลงไปในทะเลประมาณ 91 เมตรกินเวลานานถึง 3 ปีโดยช่วงปี 2014 คลื่นความร้อนทำให้อุณหภูมิผิวน้ำสูงกว่าปกติถึง 3.9 องศาเซลเซียสในช่วงที่รุนแรงที่สุดแพลงก์ตอนซึ่งเป็นอาหารของสัตว์น้ำขนาดเล็กมีปริมาณลดลงส่งผลต่อเนื่องทำให้สัตว์ใหญ่หรือนกทะเลไม่มีอาหารกินและหันไปกินสาหร่ายพิษที่เติบโตได้ดีอย่างรวดเร็วจากน้ำทะเลที่อุ่นขึ้นทำให้สัตว์ทะเลล้มตายเป็นจำนวนมากมนุษย์ขาดแคลนอาหารปรากฏการณ์เดอะบล็อบคลื่นความร้อนในทะเลได้กลับมาอีกครั้งในปี 2019 แม้จะไม่รุนแรงเท่าปี 2014 แต่การเกิดขึ้นซ้ำอีกนั้นเป็นสัญญาณเตือนว่า
เหตุร้ายพร้อมที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาการเกิดไฟป่าอยู่คู่กับมนุษย์มาทุกยุคทุกสมัยไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ไฟป่ายุคใหม่นั้นรุนแรงสร้างความเสียหายเกินกว่าที่เราคาดคิดในช่วงที่อากาศร้อนแล้งมักมีโอกาสที่เศษใบไม้แห้งหรือต้นไม้ที่ล้มตายทับถมกันจะกลายมาเป็นเชื้อเพลิงให้เกิดไฟไหม้ป่าขึ้นและลุกลามไปในอดีตการจัดการสามารถทำได้ง่ายกว่าในปัจจุบันบางครั้งไฟป่าสามารถดับได้เองแต่ทว่าเมื่อมนุษย์ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าอุณหภูมิโลกที่ร้อนขึ้นตลอดจนกิจกรรมจากน้ำมือของมนุษย์ทั้งการเผาพื้นที่การเกษตรการเผาขยะทำให้สภาพป่าและอากาศที่แห้งลมที่พัดแรงกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีและลุกลามในวงกว้างจนมาถึงพื้นที่อยู่อาศัยของประชาชนดังเช่นเหตุที่เกิดขึ้นที่ลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาในช่วงต้นปี 2025 ต้องอพยพผู้คนมากกว่าแสนคนนอกเหนือจากป่าแล้วก็ยังทำลายบ้านเรือนไปมากกว่า 1,000 หลังสัตว์ป่าต้องล้มตายจำนวนมากคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการเผาไหม้ยังเป็นตัวเร่งให้เกิดปัญหาหมอกควันและมลพิษทางอากาศตลอดจนฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เป็นอันตรายต่อมนุษย์ทำให้เกิดโรคต่อระบบทางเดินหายใจพายุที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ในหน้ามรสุมในทุกวันนี้มักมีความสุดขั้วมากขึ้นกว่าเดิมทั้งความถี่และความรุนแรงเกิดปริมาณฝนที่ตกหนักกว่าเดิมอาจเสริมด้วยลูกเห็บโดยพายุหมุนเขตร้อนที่ก่อตัวเหนือมหาสมุทรอาจทวีความรุนแรงไต่ระดับความเร็วลมไปสู่ไต้ฝุ่นไซโครนหรือเฮอริเคนได้ง่ายขึ้นสร้างความเสียหายและผลกระทบในวงกว้างเนื่องจากอุณหภูมิของน้ำทะเลที่อุ่นขึ้นทำให้บรรยากาศเก็บกักความชื้นได้มากขึ้นเมื่อเผชิญกับกระแสพายุจะทำให้เกิดความควบแน่นของไอน้ำกลายเป็นพายุที่มีพลังงานมากสร้างความเสียหายสูงแม้เมื่อเคลื่อนเข้าหาฝั่งจากเดิมมักอ่อนกำลังลงความเสียหายจึงจำกัดอยู่เฉพาะพื้นที่บริเวณเกาะหรือชายฝั่งเท่านั้นแต่พายุยุคใหม่ขยายผลกระทบลึกเข้าไปในแผ่นดินได้ไกลกว่าเดิมงานวิจัยที่ติดตามเรื่องการเกิดพายุพบว่าหลายพื้นที่อย่างเช่นฟิลิปปินส์เวียดนามและอินโดนีเซียมีแนวโน้มที่จะต้องเผชิญกับความรุนแรงระดับสูงขึ้นกว่าเดิมทุกปีหรือในบางพื้นที่ก็เกิดพายุหมุนรุนแรงชนิดที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนคำว่าวิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal เริ่มเป็นที่คุ้นหูเราเมื่อเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 แต่ที่จริงคำนี้สามารถนำมาใช้เรียกสถานการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันได้ในหลายๆด้านเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปจึงต้องเกิดความปกติใหม่ขึ้นกับชีวิตเป็นชีวิตวิถีใหม่ทั้งในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจการลงทุนสื่อสังคมออนไลน์หรือการใช้ AIชีวิตวิถีใหม่ในยุคโลกเดือดสำหรับสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติคือคลื่นความร้อนทั้งบนบกและในน้ำทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในถิ่นฐานเดิมต้องย้ายหาที่อยู่ใหม่เช่นหมีขั้วโลกหรือนกเพนกวินสัตว์น้ำบางชนิดต้องเดินทางไกลกว่าเดิมนับเป็นพันกิโลเมตรเพื่อให้พบแหล่งน้ำใหม่ที่เย็นกว่าเดิมร้อนถึงชาวประมงที่ไม่สามารถจับสัตว์ทะเลมาเป็นอาหารมนุษย์ได้ดังเดิมเพราะสัตว์ได้ย้ายถิ่นฐานไปเช่นเดียวกับเชื้อโรคที่กลายพันธุ์อันเนื่องมาจากความไม่สมดุลของระบบนิเวศหรือโรคที่เคยรักษาหายได้ง่ายมีอุบัติการณ์ที่รุนแรงขึ้นเชื้อแบคทีเรียเจริญเติบโตได้ดีในสภาพอากาศที่อุ่นหรือไวรัสที่พัฒนาตัวเองให้มีภูมิต้านทานได้มากกว่าเดิมตลอดจนโรคที่มีสัตว์เป็นพาหะอย่างยุงหรือสัตว์ฟันแทะประเภทหนูซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์ก็แข็งแกร่งขึ้นแพร่พันธุ์และส่งต่อเชื้อโรคได้เร็วขึ้นและแน่นอนว่ามนุษย์เราก็ต้องมี New Normal ปรับตัวสำหรับการใช้ชีวิตที่ต้องพร้อมเผชิญกับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นได้คาดไม่ถึงตลอดเวลาอับดุล ไฮทูบขอเอาใจช่วยและมีชีวิตรอดไปด้วยกันนะครับ